วันนี้หมอจะเล่าเรื่องสำหรับผู้ป่วยบางรายนะคะที่หมอตรวจเคสแบบนี้ทีไรก็เสียดายวันเวลาที่ผ่านมาทุกทีเลยค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการตรวจผู้ป่วยบางรายนะคะที่เวลาตรวจผู้ป่วยลักษณะนี้ทีไรค่ะหมอก็จะแอบรู้สึกไม่ได้นะคะแอบคิดไม่ได้ว่าเสียดายวันเวลาที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าคนไข้มีความรู้สักนิดนึงหรือว่าคนไข้เอะใจสักนิดนึงค่ะบางทีคนไข้เหล่านั้นค่ะก็อาจจะไม่ต้องลงเอยด้วยการที่มีค่าการทำงานของไตที่แย่ลงนะคะแบบแรกเลยที่เจอค่อนข้างจะบ่อยมากๆเลยนะคะก็คือคนไข้มาหาหมอด้วยการตรวจอย่างอื่นนะคะเช่นมาปวดเข่านะคะหรือว่าปวดหัวหรือว่าปวดท้องอะไรก็ตามนะคะแล้วก็คุณหมอบังเอิญเจาะเลือดนะคะแล้วก็เจอค่าการทำงานของไตที่สูงผิดปกติก็เลยส่งปรึกษามาค่ะคนไข้ในกลุ่มนี้นะคะคนไข้ก็จะงงตกใจมากว่าเอ๊ะเป็นไตจากอะไรเป็นไตได้ยังไงนะคะเพราะแม้กระทั่งบางรายนะคะส่งมาปรึกษาเนี่ยกลายเป็นไตระยะ4กลายเป็นไตระยะ5เกือบจะต้องฟอกไตแล้วแม้กระทั่งหมอรับปรึกษาเองเนี่ยเป็นหมอไตนะคะแล้วก็ดูคนไข้ไตระยะ5เนี่ยในบางรายค่ะหมอดูไม่ออกนะคะว่าผู้ป่วยเป็นไตระยะ5นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะตรวจร่างกายเป็นประจำค่ะการที่ถ้าเกิดว่าค่อยๆรู้นะคะว่าไตค่อยๆเริ่มเสื่อมมาค่ะยิ่งถ้าเกิดรู้เร็วเท่าไหร่นะคะเราจะมีระยะเวลาจะมีวิธีการรักษามีวิธีการที่จะชะลอเพื่อยืดระยะเวลาของการที่จะมีไตเสื่อมจนถึงต้องฟอกไตเนี่ยค่อนข้างจะนานมากทีเดียวนะคะในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะหมอมองทีไรหมอก็จะรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในกลุ่มของคนไข้เป็นเบาหวานหรือว่าเป็นความดันที่ไม่ทราบเลยนะคะว่าตัวเองเป็นพอรู้ก็ตกใจแล้วก็พอรู้ว่าเป็นโรคไตค่ะเจอหน้ากันบางทีไม่ต้องคุยอะไรมากเลยนะคะถามว่าต้องฟอกไตไหมบางทีตอบเลยว่าต้องฟอกไตแล้วค่ะคือไม่มีเวลาเตรียมตัวใดๆไม่มีเวลาที่จะมาชะลอการเสื่อมของไตอย่างนี้ก็เจอได้บ่อยนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มคนไข้ค่ะที่มีปัจจัยเสี่ยงของการที่จะเป็นโรคไตอยู่แล้วนะคะโดยกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นคนไข้เป็นเบาหวานคนไข้เป็นความดันคนไข้เป็นนิ่วทางเดินปัสสาวะค่ะแต่ว่าอาจจะอายุยังน้อยนะคะอาจจะยังไม่มีอาการแสดงใดๆค่ะก็ทำอย่างอื่นก่อนนะคะทำกิจวัตรอย่างอื่นทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่สนใจดูแลตัวเองนะคะบางคนก็ไม่ทานยาเลยค่ะไม่ไปหาหมอเลยก็มีนะคะก็รอไปเรื่อยๆเลยค่ะแบบนี้นะคะใช้เวลานานนะคะเป็น5 ปี 10 ปีนะคะกว่าไตจะเริ่มแย่จนถึงขนาดว่าจะต้องมาเจอหมอไตค่ะแต่ว่าพอแย่แล้วนะคะระยะเวลาย้อนไม่ได้นะคะกลุ่มนี้คนไข้พอมาหาหมอก็ไตเริ่มแย่แล้วซึ่งการรักษาก็ถ้าเกิดเป็นระยะท้ายๆก็จะลงเอยด้วยกันแนะนำไปฟอกเลือดเหมือนกันซึ่งตรวจคนไข้กลุ่มนี้ทีไรก็รู้สึกเสียดายตลอดเลยนะคะว่าถ้าเกิดคนไข้มีความรู้สักนิดนึงคนไข้ดูแลตัวเองสักนิดนึงค่ะระยะเวลาที่ยืดไปก็นานเช่นกันนะคะกลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มคนไข้ที่รู้ตัวเองอยู่แล้วนะคะว่ามีปัจจัยเสี่ยงค่ะแล้วก็พยายามควบคุมดูแลตัวเองค่ะแต่อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในบางเรื่องนะคะโดยส่วนใหญ่ที่หมอเจอบ่อยที่สุดก็คือกลัวการกินยาค่ะก็ไปฟังมานะคะว่ากินยาเยอะๆไตพังกินยาเยอะๆตับพังค่ะก็เลยไม่กินยาค่ะใช้วิธีการคุมอาหารอย่างเดียวเท่านั้นนอกจากนี้ก็จะไปหาอาหารเสริมยาบำรุงต่างๆนะคะมาเจาะเลือดทีไรค่ะผลเลือดก็ไม่ดีนะคะก็ใช้ยาบำรุงอาหารเสริมต่อไปค่ะใช้แบบนี้นะคะเป็นระยะเวลาไปนานๆไปเรื่อยๆค่ะสุดท้ายก็จะมาเจอกันอีกทีนึงด้วยค่าการทำงานของไตที่แย่ลงเช่นกันนะคะในกรณีนี้ค่ะหมอไม่ได้ห้ามนะคะสำหรับท่านใดที่จะคุมอาหารร่วมด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่หมอสนับสนุนและหมอพูดมาตลอดนะคะว่าไม่ว่าจะรักษาเบาหวานรักษาความดันรวมทั้งการรักษาโรคในกลุ่มอื่นๆค่ะการควบคุมอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นเสมอค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รับการรักษาใช้การควบคุมอาหารแล้วปรากฏว่าความดันยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมผลเลือดเบาหวานยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมค่ะอันนี้ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องรับยานะคะการที่ท่านปล่อยให้
ระดับความดันในเลือดสูงไปเรื่อยๆปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงไปเรื่อยๆค่ะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นไตเรื้อรังในระยะท้ายๆนะคะแล้วก็เจอกันพอเป็นระยะท้ายอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะหมอไม่สามารถจะย้อนเวลากลับมาให้ได้จริงๆค่ะกลุ่มต่อไปนะคะก็คือกลุ่มคนไข้ที่ก็รู้แล้วก็มีความรู้พอสมควรนะคะแต่ว่าก็คิดไว้นะคะว่าเดี๋ยวจะไปหาคุณหมอตั้งใจแล้วว่าจะดูแลตัวเองค่ะแต่ว่าในกิจวัตรประจำวันในกิจกรรมต่างๆของคนเรานะคะจะมีหลายๆอย่างนะคะเข้ามาในชีวิตตลอดค่ะถ้าเกิดว่าท่านไม่กำหนดวันสักวันหนึ่งนะคะว่าวันนี้แหละจะเป็นวันที่ไปหาหมอนะคะก็จะมีเหตุการณ์นี้นะคะเข้ามาก่อนเดี๋ยวไปทำธุระนี้ก่อนนะคะก็จะมีเหตุการณ์ใหม่เข้ามาอีกนะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะวันแล้ววันเล่าเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายวันที่จะมาเจอกันก็จะเป็นวันที่ท่านแย่จนเริ่มมีอาการผิดปกติซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ย้อนเวลาไม่ได้เช่นกันนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มนี้ค่ะคนไข้พยายามดูแลตัวเองแล้วหาหมอแล้วนะคะก็พยายามหาความรู้อย่างเต็มที่ค่ะแต่ว่าความรู้นั้นเองบางทีถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงลึกพอนะคะคนไข้พยายามระวังตัวอย่างละเอียดที่สุดและปรากฏจะไปเจอแบบนี้ค่ะก็คือไปเจอยาบางตัวนะคะที่ทานเข้าไปเข้าใจว่าตัวนี้ค่ะปลอดภัยแล้วแต่ตัวนั้นเองที่เข้าใจว่าปลอดภัยแล้วเป็นตัวยาที่มีผลกับไตเต็มๆนะคะดังนั้นหมอก็พยายามที่จะทำวิดีโอให้หลากหลายแล้วก็พยายามทำเรื่องยาแล้วก็เรื่องปัจจัยเสี่ยงต่างๆพยายามที่จะดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ค่าการทำงานของไตของคนไข้แย่ลงได้บ่อยๆนะคะหมอจะพยายามทำวิดีโอในลักษณะนี้เพื่อให้ความรู้ในการดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าบ่อยครั้งที่บางเหตุการณ์นะคะจำเป็นจะต้องซื้อยาทานเองก่อนหรือจำเป็นจะต้องตัดสินใจบางอย่างไปก่อนโดยที่ไม่ได้มาปรึกษาหมอได้ตลอดเวลาค่ะหมอก็เลยยังคิดว่าถ้าเกิดว่าคนจะมีความรู้เพื่อการดูแลตัวเองนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ความรู้เพื่อการดูแลตัวเองค่ะหมอก็ยังคิดว่าควรจะสะสมไปเรื่อยๆนะคะว่าวันนี้ก็เรียนรู้เรื่องนี้อีกวันนึงก็มาเรียนรู้อีกเรื่องนึงนะคะเผื่อว่าวันนี้เราจำไม่ได้หรอกค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเจอเหตุการณ์ใดๆที่อาจจะคิดว่าความรู้แบบนี้เราเคยรู้มาแล้วตัวยาตัวนี้ใช่ไหมที่อาจจะมีผลข้างเคียงหรืออาจจะเกิดเรื่องในลักษณะนี้ค่ะก็อาจจะมาเปิดดูอีกรอบนึงนะคะเพื่อเตือนตัวเองหรือว่าเพื่อการตัดสินใจก่อนว่าเราควรจะทานยาหรือเราควรจะจัดการกับสถานการณ์ดังกล่าวยังไงนะคะสุดท้ายนี้คำแนะนำของหมอก็ยังจะเป็นเช่นเดิมนะคะก็คือแนะนำให้ไปตรวจสุขภาพร่างกายเป็นประจำนะคะไม่เพียงแต่ตรวจไตนะคะก็การตรวจสุขภาพโดยรวมค่ะจะเป็นเหมือนเป็นแผนที่ให้ท่านดูได้นะคะว่าณตอนนี้ท่านมีโรคประจำตัวใดๆแล้วก็มีสิ่งใดๆที่ควรจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษหรือไม่นะคะนอกจากนี้ค่ะการดูแลตัวเองอย่างเนิ่นๆการดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆนะคะไม่รอให้ระยะโรคใดๆก็ตามเป็นมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะการมีความรู้เพื่อการดูแลตัวเองค่ะเราไม่สามารถที่จะพึ่งคนอื่นได้ตลอดเวลานะคะบางเหตุการณ์บางสถานการณ์จำเป็นจะต้องตัดสินใจไปก่อนดังนั้นการมีความรู้เพื่อการดูแลตัวเองก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะและหมอได้จัดทำเพลย์ลิสต์นะคะสำหรับผู้ป่วยในกลุ่มต่างๆเอาไว้นะคะสามารถดูเป็นความรู้ได้ให้เหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละท่านค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลามีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ